สมุยเกาะแห่งความทรงจำวัยเด็กของผมกับน้ำทะเลที่เขียวใช้ได้เลยอาจจะแพ้ฝั่งอันดามันไปบ้างอุ้ยที่จิ้มตาเมื่อกี้ไม่ใช่มุกนะฮะลืมบอกไปว่าทริปเนี้ยพวกเราขับมอเตอร์ไซค์มาจากตัวเมืองสุราษฎร์เลยที่แรกที่เราจะไปเรียกว่าน้ำตกหน้าเมืองเป็นน้ำตกที่สูงกว่า30เมตรเราออกเดินทางกันต่อไปที่หาดละไมซึ่งเป็นที่ตั้งของหินตาหินยายในวันนี้มันช่างเงียบเหงากว่าภาพความทรงจำที่ผมเคยจำได้เงียบเหงาเหมือนกับเงินในกระเป๋าของผมเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนจะกลับค่อยแวะมาซื้อใหม่คุณคิดว่าพวกเราได้กลับมาไหมเราเดินทางกันไปต่อที่วัดพระใหญ่เกาะฟานซึ่งเป็นที่ตั้งขององค์พระใหญ่ตระการตาและขนมจีนร้านป้าแต๋วด้านหน้าก็อร่อยไม่เบาเลยต่อกันด้วยการไปเล่นแพดเดิลบอร์ดที่จริงก็ไปเพื่อถ่ายรูปนะเราพักกันที่หลับดีในวันที่บรรยากาศค่อนข้างเงียบสงบผมชอบนะที่นี่ออกแบบมาดีดูเข้าใจผู้พักอาศัยอย่างน้อยปลั๊กไฟหัวเตียงก็ทำให้ผมไม่ต้องพกปลั๊กพ่วงถึงแม้บรรยากาศด้านหลังอาจจะน่ากลัวไปสักหน่อยตื่นเช้ามาพวกเราออกสำรวจบริเวณรอบๆโรงแรมมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะเลยถ้าเป็นคืนวันเสาร์ก็จะมีพูลปาร์ตี้ด้วยก่อนเราจะทานอาหารเช้าที่โรงแรมแล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางไปที่จุดหมายต่อไปใช้เวลาเดินทางไม่นานรวมกับการถามชาวบ้านอีกนิดหน่อยเราก็มาถึงกันที่วัดแหลมสุวรรณารามซึ่งเป็นที่ตั้งของรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมพันมือสูงกว่า20เมตรและที่นั่นยังมีโบสถ์กลางน้ำดูโอ้อาใช้ได้เลยแหละด้านในของโบสถ์ตกแต่งด้วยจิตรกรรมฝาผนังซึ่งบอกเล่าเรื่องราวสำคัญในพระไตรปิฎกก่อนที่เราจะออกเดินทางอีกครั้งไปยังคาเฟ่แห่งหนึ่งบนชายหาดบ่อผุดที่นั่นชื่อว่าโคโค่แทมเสิร์ฟทั้งอาหารแล้วก็ค็อกเทลในสไตล์อิตาเลียนมีทั้งเมนูสปาเกตตี้แล้วก็พิซซ่าส่วนเรื่องราคาก็ ไปลองดูแล้วกันครับถึงราคาจะเอาเรื่องแต่ก็เพื่อแลกกับบรรยากาศผมว่ามันคุ้มค่านะก่อนที่เราจะออกเดินทางกลับด้วยเขียวคันเดิมผมว่าน้องอายคงจะเหนื่อยมาทั้งวันแล้วล่ะถ้าหากว่าชอบคลิปแนวนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ